สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกลับมาอีกครั้งกับพลิกหลังกล่องรีวิวจากมุมมองส่วนผสมห่างหายกันไปนานมากเลยครับกับรีวิวครีมซองเพื่อนๆถักกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าคุณอิงมีครีมซองออกใหม่เพียบเลยวันนี้ HR อิงจะมาคัดน้องๆในหมวดจุดด่างดำรอยสิวฝ้ากระต่างๆกันจะมีน้องหน้าใหม่ไฟแรงคนไหนได้ผ่านการคัดเลือกบ้างไหมไม่มีคำว่าเด็กเส้นในองค์กรนี้นะครับทุกตัวนี้อิงออกไปซื้อเองด้วยเงินของตัวเองหมดเลยนะครับไม่มีตัวไหนได้รับสปอนเซอร์เลยซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีเครื่องวัดผิว Corneometer เกรดระดับโรงงานนะครับมาช่วยวัดประสิทธิภาพด้วยถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะครับและถ้าพร้อมแล้วเรารีบไปดูกันเลยดีกว่าละครับวันนี้เนี่ยมีน้องหน้าใหม่คนไหนได้ส่งใบสมัครเข้ามากันบ้างคนแรกนะครับก็คือบิลเล่ Whitening Rose Peptide 9 Complex Balancer นะครับจบจากมหาลัยที่เกาหลีมานะครับ Made in Korea Imported by Mille Thailand เขาบอกว่าเป็น Moist Gel Boost ผิวกระจ่างใสลดจุดด่างดำเกณฑ์การให้คะแนนของเราในวันนี้เนี่ยจะมี3มิติด้วยกันนะครับอย่างแรกเลยคือส่วนผสมเนี่ยช่วยจุดด่างดำและความกระจ่างใสได้ดีแค่ไหนอย่างที่2คือความคุ้มค่าของส่วนผสมและราคานะครับแล้วก็อย่างที่3นี่ก็คือเนื้อสัมผัสและความชุ่มชื้นซึ่งเดี๋ยวเราจะใช้เครื่อง Corneometer วัดกันนะครับมาเริ่มจากส่วนผสมที่ช่วยเรื่องจุดด่างดำแล้วก็ความกระจ่างใสกันก่อนเลยนะครับอิงจะให้คะแนนโดยดูว่ามีส่วนผสมที่ช่วยจับกับปัจจัยการเกิดจุดด่างดำได้กี่ปัจจัยนะครับแต่ละตัวมีงานวิจัยสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนนะครับแล้วก็เขาใส่มาในโดสที่เพียงพอหรือไม่สำหรับใครที่มาใหม่บนช่องนี้นะครับเดี๋ยวอิงจะทบทวน4ปัจจัยของการเกิดจุดด่างดำให้แบบเร็วๆเลยละกันจุดด่างดำเนี่ยเริ่มต้นจากการอักเสบของผิวหนังนะครับซึ่งนำไปสู่การผลิตสิ่งที่เรียกว่าไทโรซิเนสนะครับน้องเนี่ยเป็นเอนไซม์ตัวที่สั่งการผลิตเมลานินใต้ชั้นผิวหลังจากผลิตเสร็จแล้วเนี่ยเมลานินก็จะถูกขนส่งจากผิวหนังชั้นล่างไปชั้นบนนะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า melanosomal pigment transfer สุดท้ายเนี่ยการที่ผิวของเราเนี่ยผลัดเซลล์ผิวช้านะครับก็จะนำไปสู่การสะสมของเมลานินพวกนี้ในผิวหนังชั้นบนทำให้กลายเป็นจุดด่างดำที่เราเห็นได้ด้วยตาเปล่านะครับหรือว่าที่เราเรียกว่า pigment deposition ใครอยากฟังอิงอธิบายเต็มๆเนี่ยสามารถกดดูได้ในวิดีโออันนี้เลยนะครับส่วนผสมไดมิเล่ตัวนี้มีอะไรบ้างนะครับส่วนผสมตัวแรกนะครับก็คือ niacinamide เป็นส่วนผสมยอดฮิตที่เรามักจะเห็นกันเยอะมากในครีมซองต่างๆนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยมีงานวิจัยสนับสนุนในหลากหลายด้านทั้งการลดจุดด่างดำสิวริ้วรอยการเสริมเกราะป้องกันผิวและที่สำคัญเนี่ยน้องเป็นส่วนผสมที่ราคาของวัตถุดิบเนี่ยค่อนข้างน่ารักมากๆนะครับเราถึงเห็นครีมซองหลายๆอันเนี่ยเคลมสรรพคุณได้ครอบจักรวาลมากๆแต่พอพลิกหลังกล่องเนี่ยก็จะเห็นน้องไนซินามายนี่แหละเป็นนางแบกเลยนะครับในด้านของการลดจุดด่างดำเนี่ยไนซินามายเขาก็มีงานวิจัยสนับสนุนค่อนข้างเยอะเลยนะครับในแง่ของการลดการขนส่งเมลานินจากผิวหนังชั้นล่างมาผิวหนังชั้นบนซึ่งวิจัยส่วนใหญ่ที่ชี้เรื่องนี้เนี่ยเขาก็จะทดลองในปริมาณ 3-5% กันนะครับสิ่งที่ทำให้อิงชื่นใจเกี่ยวกับน้องมิลเล่ตัวนี้เนี่ยก็คือเขาไม่ได้ปล่อยให้น้องไนซินามายเนี่ยเป็นนางแบกจนหลังหักอยู่คนเดียวเพราะว่ามีส่วนผสมอื่นๆที่ค่อนข้างน่าสนใจอยู่หลายตัวนะครับมีอัลฟาอาร์บิทินนะครับเป็นส่วนผสมที่งานวิจัยชี้ว่าในปริมาณ 2% เนี่ยสามารถยับยั้งตัวไทโรซิเนสได้แต่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ระบุมานะครับว่าใส่มากี่เปอร์เซ็นต์อัลฟาอาร์บิทินเนี่ยเป็นส่วนผสมที่น่าสนใจนะครับเพราะว่าเขาเป็นอนุพันธ์ของไฮโดรควินอนซึ่งเป็นส่วนผสมที่มีงานวิจัยสนับสนุนอยู่เยอะมากๆแล้วก็ยาวนานมากๆเลยนะครับในแง่ของการลดจุดด่างดำแล้วก็ฝ้าต่างๆสมัยตอนนี้เด็กๆอยู่ที่อเมริกานะครับส่วนผสมตัวนี้หาซื้อได้ในสกินแคร์ทั่วไปเลยแต่เมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยทางอย.เขาจัดให้เป็นหมวดยาแล้วนะครับไม่ใช่สกินแคร์เพราะว่าเขามีโอกาสทำให้จุดด่างดำเนี่ยแย่ลงได้ถ้าเกิดใช้ต่อเนื่องนานๆนะครับก็เลยเป็นส่วนผสมที่ต้องให้แพทย์เนี่ยดูแลอย่างใกล้ชิดช่วงนี้เนี่ยเราก็เลยเห็นอัลฟาอาร์บิทินเนี่ยเขาได้รับความนิยมมากขึ้นเพราะว่าเขาเป็นครอบครัวเดียวกับไฮโดรควินอนนะครับแต่ว่ามีความเบากว่ามากๆเลยนะครับเห็นผลช้ากว่าแต่ว่าโอกาสการระคายเคืองแล้วก็ผลข้างเคียงต่างๆก็น้อยลงในนี้เนี่ยน้องมีกลูตาด้วยนะครับเป็นส่วนผสมที่มีงานวิจัยอยู่บ้างนะครับแต่ว่าน้อยมากๆเลยที่ชี้ว่าอาจจะช่วยยับยั้งตัวไทโรซิเนสได้แต่เท่าที่ส่วนตัวเคยอ่านมาเนี่ยยังเป็นส่วนผสมที่มีการดีเบตกันอยู่เยอะมากว่าเห็นผลจริงไหมโดยเฉพาะเมื่อน้องเนี่ยมีขนาดโมเลกุลที่ใหญ่มากๆเลยนะครับไม่แน่ใจว่าเขาจะสามารถซึมลงผิวได้จริงหรือเปล่าแล้วในนี้เนี่ยเขาก็มี copper tripeptide 1ด้วยนะครับเป็นเพปไทด์ที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเพราะว่าเขามีงานวิจัยสนับสนุนว่าสามารถช่วยลดอาการระคายเคืองแล้วก็อาการอักเสบของผิวหนังได้เป็นเหมือนกับการตัดไฟที่ต้นลมนะครับการตัดลมที่ต้นไฟการตัดลมที่ต้นไฟการตัดไฟที่ต้นลมก็ต้องตัดลมก่อนแล้วค่อยตัดไฟปะเอาเป็นว่าเขาอาจจะช่วยไม่ให้มันเริ่มวงจรการผลิตเมลานินตั้งแต่ตอนต้นเลยนะครับอาจจะช่วยลดโอกาสที่ผิวจะหายแบบทิ้งรอยไว้ได้นะครับโดยรวมส่วนตัวอิงมองว่าตัวนี้มีส่วนผสมที่ช่วยได้3ใน4ปัจจัยของการเกิดจุดด่างดำแล้วก็มีส่วนผสมที่งานวิจัยสนับสนุนอยู่หลายตัวนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอให้เกรด B ในแง่นี้ละกันแล้วในแง่ของความคุ้มค่าของส่วนผสมและราคาล่ะอิงว่านี่เป็นครีมซองลดจุดด่างดำออกใหม่ที่ส่วนผสมเนี่ยดูน่าสนใจมากๆเลยบนเรซูเม่นะครับทาง HR อาจจะต้องโทรห
หาหัวหน้างานเก่าของน้องเพื่อสอบถามเรื่องเปอร์เซ็นต์ของสารอีกทีนึงนะครับว่าใส่มาถึงโดสไหมแต่ถ้าดูจากข้อมูลเบื้องต้นที่เราในฐานะผู้บริโภคทั่วไปเนี่ยสามารถเห็นได้นะครับก็คิดว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างคุ้มค่ากับราคานะครับขอให้ B บวกละกันเดี๋ยวเรามาลองใช้เครื่อง Corneometer วัดความชุ่มชื้นของน้องกันเลยนะครับโปรโตคอลการวิจัยคร่าวๆของครั้งนี้นะครับก็คือ1คือเราให้ผู้เข้าร่วมทุกคนเนี่ยได้ครีมซองแบบ random นะครับทาที่หน้าแขนเราวัดเทียบกับยาหลอกก่อนใช้หลังใช้ทันทีแล้วก็หลังใช้1ชั่วโมงนะครับผู้เข้าร่วมทุกคนเนี่ยห้ามใช้ครีมอย่างอื่นมาก่อน24ชั่วโมงนะครับแล้วก็ต้องล้างหน้าแขนด้วย cleanser sulfate free pH 5.5 ก่อนทำสุดท้ายเนี่ยทุกคนต้องอยู่ในห้องแอร์อุณหภูมิ23องศาก่อนทดสอบ1ชั่วโมงเพื่อปรับสภาพผิวนะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยก็เป็นแค่วิจัยเบื้องต้นที่พวกเราทำกันเองไม่ได้ทดแทนการวิจัยแบบ in vivo ราคาแพงๆระดับ ISO นะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้วิจารณญาณในการตีความด้วยจากที่ทางทีมได้ทดสอบมานะครับของมิเล่เนี่ยหลังใช้ทันทีนะครับเพิ่มความชุ่มชื้นของผิวได้ 30.1% แต่หลังจาก1ชั่วโมงผ่านไปเนี่ยความชุ่มชื้นจากเบสไลน์หรือว่าจากก่อนใช้เนี่ยเพิ่มขึ้นแค่ 2.7% เท่านั้นนะครับสำหรับอิงก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ได้สูงมากนะครับเพราะฉะนั้นถ้าส่วนตัวใช้เนี่ยอาจจะใช้เป็นขั้นตอนเซรั่มแทนนะครับแล้วค่อยตามด้วยมอยส์เจอไรเซอร์อีกทีนึงคะแนนโดยรวมของน้องเนี่ยก็คือได้ B บวกใน2แง่นะครับแล้วก็ความชุ่มชื้นเนี่ยเพิ่มขึ้น 2.7% เดี๋ยวยังไงก็ขอเรียกสัมภาษณ์เป็นรอบ2ต่อละกันนะครับผู้สมัครคนต่อไปนะครับก็คือตัว Smooth Tomato Collagen Super White Serum ราคา39 บาทสำหรับ8กรัมเขาบอกว่าเป็นสูตรเร่งผิวกระจ่างใส10เท่าพี่เห็นเรซูเม่มาเยอะแล้วนะน้องคนก่อนเนี่ยเขียนว่าพูดภาษาจีนได้ระดับ Intermediate พี่จัดไปอยู่แผนกแปลภาษาให้รู้เลยน้องแน่ใจเหรอว่าจะเล่นเกมนี้กับพี่อะส่วนผสมช่วยเรื่องจุดด่างดำมีอะไรบ้างนะครับตัวนี้เนี่ยเขาโฆษณาส่วนผสมของคอลลาเจนค่อนข้างหนักเลยอิงว่าเป็นเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยพอได้ยินคำว่าคอลลาเจนก็จะคลิกเลยแต่จริงๆเนี่ยเป็นส่วนผสมที่ไม่ได้มีงานวิจัยสนับสนุนเรื่องการเพิ่มความกระจ่างใสเลยนะครับพอมาดู ingredient list เนี่ยก็พบว่าเป็นน้องนายซินามายคนดีคนเดิมนี่แหละอยู่ต้นๆของ ingredient list เลยแต่ว่าเขาก็ยังมีส่วนผสมเสริมอื่นๆอีกนะครับมี ascorbyl tetra isopalmitate นะครับอันนี้เป็นอนุพันธ์วิตามินซีชนิดหนึ่งบนโลกนี้เนี่ยมีอนุพันธ์วิตามินซีอยู่หลากหลายชนิดมากๆเลยนะครับถ้าอยากรู้วิธีสังเกตแล้วก็วิธีเลือกตัวไหนที่ดีที่สุดเนี่ยลองไปดูวิดีโอนี้ของอิงได้เลยนะครับหรือว่าจะผ่านหนังสือ The Truth Behind Skincare ของอิงก็ได้เช่นกันนะครับมีเขียนไกด์ไลน์ไว้ให้ครบเลยอนุพันธ์ตัวนี้นะครับสำหรับอิงเนี่ยคิดว่าก็เป็นตัวที่โอเคนะครับในมัลติเวิร์สของวิตามินซีเนี่ยอิงจะให้เกรดอยู่ประมาณ B ลบถึง B เพราะเขาก็มีงานวิจัยสนับสนุนอยู่บ้างนะครับว่าอาจจะช่วยยับยั้งตัวไทโรซินเนสได้แต่ก็ไม่ได้มีงานวิจัยเยอะเท่าพวก ethyl ascorbic acid หรือว่า ascorbic acid ที่เป็นวิตามินซีสดเลยนะครับในนี้เนี่ยเขาก็ยังมีตัว arbutin แล้วก็กลูตาเหมือนกับในตัวมิลเล่เลยนะครับแล้วก็มี witch hazel panthenol แล้วก็ allantoin นะครับสามารถช่วยปลอบประโลมผิวลดอาการระคายเคืองที่นำไปสู่การอักเสบได้นะครับสิ่งที่เตะตา HR คนนี้มากๆเลยนะครับก็คือระบบสารกันบูดเขาเนี่ยใส่ paraben มา3ตัวเลย methyl paraben ethyl paraben นะครับแล้วก็ propyl paraben ชอบมากนะครับเด็กคนนี้เนี่ยมีความคิดเป็นของตัวเองสูงไม่ถูกสังคมกดดันนะครับดูเป็นเด็กที่กล้าแสดงออกอันนี้ถือว่าดีมากนะครับเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยคนใช้กลุ่มสารกันบูด paraben น้อยลงมากๆแล้วนะครับทั้งที่อิงก็พูดมาตลอดนะครับว่าน้องเนี่ย track record ดีมากนะครับ safety ดีประสิทธิภาพดีนะครับปลอดภัยมากๆโดยรวมนะครับอิงคิดว่าในตัวนี้สามารถช่วยได้3ใน4ปัจจัยของการเกิดจุดด่างดำจริงๆเกือบจะครบ4แล้วแหละเพราะว่าอิงก็เห็นเขาแอบใส่วิตามิน A มาให้ปกติตระกูลวิตามิน A เนี่ยเขาจะช่วยในแง่ของการกำจัดเซลล์ที่มีพวกเมลานินติดอยู่ด้านบนให้ออกไปได้เร็วขึ้นได้ดีมากๆแต่ในตัวนี้เขาเลือกใช้วิตามิน A ตัว retinol palmitate นะครับเป็นตัวที่เบามากๆนะครับเพราะว่าน้องเนี่ยต้องแปรงตั้ง3ครั้งเวลาทาลงบนผิวนะครับก่อนที่เขาจะทำงานได้ส่วนตัวจะไม่ค่อยหวังผลจากส่วนผสมนี้เท่าไหร่เป็นตัวที่ยังต้องไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเพิ่มก่อนนะครับโดยรวมขอให้ B บวกเหมือนในมิลเล่ละกันสำหรับความคุ้มค่าและราคาเนี่ยอิงว่ามันก็สูสีมากๆเลยกับตัวแรกเช่นกันนะครับส่วนผสมน่าสนใจมีหลายตัวที่มีงานวิจัยสนับสนุนอยู่นะครับก็ขอให้ B บวกเท่ากันเช่นกันผลของการทดสอบความชุ่มชื้นนะครับตัวนี้เนี่ยเพิ่มความชุ่มชื้นได้ 38.3% หลังจากใช้ทันทีนะครับหลังจากใช้1ชั่วโมงเนี่ยเพิ่มขึ้นไปอีกนะครับกลายเป็น 51.9% เลยแปลว่าตัวนี้กักเก็บความชุ่มชื้นได้ดีเกินคาดนะครับจากประสบการณ์เนี่ยครีมซองจะเพิ่มความชุ่มชื้นได้แป๊บเดียวนะครับแต่ว่าไม่ได้เก่งในด้านการกักเก็บความชุ่มชื้นมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นอิงว่าตัวนี้ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยนะครับและนี่ก็คือคะแนนรวมของ Smooth นะครับ B บวก B บวกแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้น 51.9% หลังจาก1ชั่วโมงมาดูเรซูเม่น้องคนต่อไปนะครับคุณ BSC Super Hyalef C Brightening Serum ราคา49 บาทสำหรับ30 ml โหน้องคนนี้ใช้งานคุ้มมากเลยนะ49 บาทให้30 ml เลยเขาบอกว่าเป็นเซรั่มผิวดูอิ่มฟูกระจ่างใส
ใสสวยได้ไม่ง้อใครเด็กจบใหม่สมัยนี้ด้วยความมั่นใจสูงมากต้องจับมาละลายพฤติกรรมให้หมดในน้องคนนี้เนี่ยเห็นว่านายซินนามายก็ทำงาน OT เช่นกันนะครับอยู่ต้นๆของ ingredient list เลยมีอนุพันธ์วิตามินซีเช่นเดียวกันนะครับตัวนี้เขาเลือกใช้ตัว 3O ethyl ascorbic acid เป็นตัวโปรดของอิงเลยนะครับเพราะว่าเขามีงานวิจัยสนับสนุนค่อนข้างเยอะกว่าตัวอื่นๆนะครับในแง่ของการช่วยยับยั้งตัวไทโรซินเนสในวิตามินซี multiverse เนี่ยส่วนตัวเองจะชอบให้น้องตัวนี้อยู่ในเกรด tier B ถึง B บวกนะครับปกติจะเห็นบริษัทขายสารเนี่ยเขาแนะนำว่าให้ใช้ตั้งแต่ 1-10% เลยในผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยจะอยู่หลังพวกสารกันบูดสารก่อเนื้อต่างๆนะครับก็เลยไม่แน่ใจว่าเขาใส่มาให้เยอะหรือว่าน้อยขนาดไหนนอกจากนี้เนี่ยเขาก็มีตัว witch hazel extract ช่วยปลอบประโลมผิวเหมือนกับในตัว smooth เมื่อกี้เลยนะครับโดยรวมก็มีส่วนผสมที่ช่วยได้3ใน4ปัจจัยของการเกิดจุดด่างดำแต่คิดว่าอาจจะไม่ได้หนักแน่นเท่ากับตัวอื่นๆที่รีวิวไปเมื่อกี้ส่วนตัวขอให้ C บวกละกันนะครับแต่ก็เข้าใจได้เลยนะครับเพราะว่าราคาต่อ ml ของน้องเนี่ยถูกมากจนดูไม่ค่อยแฟร์ที่จะเอามาเทียบกับตัวเมื่อกี้เลยเหมือนสมัครงานเข้ามาคนละตำแหน่งนะครับสำหรับอิงเนี่ยที่คลุกคลีกับราคาต้นทุนเคมีต่างๆอยู่ทุกวันนะครับคิดว่าราคากับส่วนผสมแบบนี้สมเหตุสมผลแล้วส่วนตัวไม่สามารถบอกได้ว่า active ingredient แต่ละตัวในนี้ใส่มาให้ถึงโดสที่จะเห็นผลมากน้อยแค่ไหนแต่ถ้าให้เดาเอาเองจากความรู้สึกนะคิดว่าที่เห็นผลแน่ๆเลยคือ 1. เรื่องความชุ่มชื้นจากส่วนผสมกลีเซอรินนะครับที่น่าจะใส่มาในเปอร์เซ็นต์ที่เยอะมากแล้วก็เรื่องความกระจ่างใสเนี่ยก็น่าจะได้จากตัวนายเซนามายนั่นแหละซึ่งจริงๆเนี่ยก็อาจจะเพียงพอแล้วสำหรับใครที่มีงบจำกัดที่ต้องการแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้ A ลบในด้านของความคุ้มค่านะครับเดี๋ยวลองมาดูผลทดสอบจากทางทีมนะครับหลังทาเสร็จปุ๊บเนี่ยความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้น 108.2% นะครับเหมือนผิวได้ดื่มน้ำ20 ขวดหลังจากทิ้งไว้1ชั่วโมงเนี่ยความชุ่มชื้นเพิ่มขึ้นจากเบสไลน์ 15.9% นะครับก็ถือว่าโอเคเลยเช่นกันนะครับส่วนตัวเนี้ยเองจะทรีตเป็นขั้นตอนเซรั่มแล้วก็ถ้าเป็นไปได้เนี่ยจะตามด้วยมอยส์เจอไรเซอร์ปิดผิวอีกทีหนึ่งและนี่ก็คือคะแนนสรุปของตัว BSC นะครับได้ C บวก A ลบแล้วก็คะแนนเพิ่มความชุ่มชื้นอยู่ที่ 15.9% น้องคนต่อไปนะครับสีจัน Super C Brightening Intense Serum ราคา39 บาทสำหรับ10 ml มีไนซินนามายเป็นส่วนผสมที่2เลยนะครับก็น่าจะใส่มาถึงโดสแหละเองว่านะเขาเลือกใช้อนุพันธ์วิตามินซีเช่นกันนะครับแต่ว่าตัวนี้ให้มา2ตัวเลยตัวแรกคือ ascorbyl glucoside นะครับตัวนี้เขาจะเด่นตรงที่ว่าเขาสามารถซึมเข้าผิวได้ดีกว่าอนุพันธ์ตัวอื่นๆอิงมักจะให้อยู่ในเทียร์ประมาณ B ลบถึง B นะครับตัวที่2ก็คือ sodium ascorbyl phosphate นะครับตัวนี้ก็มีงานวิจัยสนับสนุนในเรื่องของการยับยั้งไทโรซินเนสเช่นกันแต่เวลาอยู่บนผิวเราเนี่ยจะมีปัญหาในการแปลงกลับมาเป็น ascorbic acid เพื่อทำงานได้ส่วนตัวอิงมักจะให้อยู่ในเทียร์ C ถึง C บวกนะครับตัวนี้เนี่ยเขาจะชูส่วนผสมของ C buckthorn ที่เอาไปหมักนะครับทางแบรนด์เคลมว่าในสารสกัดตัวนี้เนี่ยมีวิตามินซีอยู่ค่อนข้างเยอะมี tranexamic acid นะครับตัวนี้เป็นส่วนผสมที่น่าสนใจเพราะว่ากลไกการทำงานของเขาเนี่ยแตกต่างจากเพื่อนเกี่ยวกับการยับยั้งเม็ดเลือดนะครับไม่ใช่เม็ดสีเมลานินซึ่งมันก็สามารถจะช่วยเรื่องความคล้ำได้ในทางอ้อมๆนะครับสุดท้ายเนี่ยก็ยังมีตัว alpha arbutin เหมือนกับในตัวก่อนๆเลยนะครับที่สามารถช่วยยับยั้งตัวไทโรซินเนสได้เพิ่มเติมในด้านของการลดการระคายเคืองเนี่ยเขาก็ยังมีตัว panthenol แล้วก็มี allantoin เข้ามาให้ด้วยนะครับส่วนตัวเองว่าส่วนผสมในนี้ครบกว่าตัวอื่นๆที่ได้รีวิวมานะครับแต่ว่าก็ยังช่วยได้แค่3ใน4ปัจจัยของการเกิดจุดด่างดำเช่นกันขาดตัวผลัดเซลล์ผิวไปนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าเอาแว่นขยายมาส่องนะครับก็แอบเห็นเหมือนกันว่าเขาก็ใส่กรด AHA ตัว glycolic acid มาอยู่ล่างๆของ ingredient list นะครับอิงไม่แน่ใจว่าเขาใส่มาถึงโดสที่จะเห็นผลไหมและอย่าลืมว่าส่วนผสมตัวนี้เนี่ยต้องอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่มีค่า pH เป็นกรดนะครับถึงจะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยรวมก็ขอให้ A ลบสำหรับส่วนผสมแล้วกันนะครับสำหรับความคุ้มค่าเนี่ยก็คิดว่าทำได้ดีมากๆเช่นกันนะครับขอให้ B บวกผลการทดสอบจากทีมนะครับชี้ว่าตัวนี้เพิ่มความชุ่มชื้นได้ 19.5% หลังจากใช้ทันทีลดลงเป็น 11.3% หลังจากใช้1ชั่วโมงนะครับเป็นตัวเลขที่ไม่ได้สูงมากนะครับส่วนตัวก็จะทรีตเป็นขั้นตอนเซรั่มหรือว่าน้ำตบเช่นกันแล้วก็ตามด้วยมอยส์เจอไรเซอร์ที่มีเนื้อหนักๆหน่อยอีกทีนึงคะแนนสรุปของสีจันตัวนี้นะครับได้ A ลบ B บวกนะครับแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นได้ 11.3% ผู้สมัครคนสุดท้ายของวันนี้นะครับก็คือ Jula's Herb Watermelon Hydro White Essence นะครับราคา49 บาทสำหรับ15 กรัมเขาเคลมว่าสำหรับผิวหมองคล้ำขาดความชุ่มชื้นส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับอย่างแรกเลยไนซินนามายรับจบเช่นเดียวกันคิดว่าเป็นเปอร์เซ็นต์สูงนะครับเพราะว่าอยู่ต้น ingredient list เลยมี alpha arbutin เหมือนกับในตัวอื่นๆที่ได้อธิบายมาเช่นกันนะครับเขาเป็นผู้กล้ามากๆเลยนะครับเพราะว่าเลือกใช้วิตามินซีสดตัว ascorbic acid ต่างจากวิตามินซีตัวอื่นๆที่อธิบายไปในวิดีโอวันนี้นะครับเพราะว่าเขาไม่ใช่อนุพันธ์แต่ว่าเขาเป็นวิตามินซีแบบตัวตั้งต้นเลยมีข้อจำกัดอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยถ้าเป็นอิงจะคิดหนักและว่าจะเอามาใช้ในงานครีมซองดีไหมเพราะ1เลยเขาต้องอยู่ในผลิตภัณฑ์ที่มีค่า pH เป็นกรดค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ 3-4.5 ไม่งั้นเนี่ยเขาจะมีปัญหาในการซึมเข้าผิวซึ่งอย่าลืมว่ายิ่งกรดเยอะนะครับก็จะยิ่งเสี่ยงการระคายเคืองเยอะเพราะฉะนั้นครีมซองทั่วไปนะครับรวมถึงตัวนี้ด้วยเนี่ยอิงเลยคิดว่าเขาเนี่ยไม่ได้ทำค่า pH เป็นกรดมากเน้นให้คนกลุ่มแมสใช้ได้ง่ายๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องแลกกันนะครับไม่ระคายเคืองแต่ก็มีโอกาสที่จะเห็นผลน้อย
น้อยเช่นกัน2คือเขาเป็นส่วนผสมที่เสื่อมสภาพได้เร็วเมื่อโดนแสงกับอากาศแต่จริงๆครีมซอง15 กรัมก็อาจจะใช้หมดเร็วก่อนที่มันจะเสื่อมสภาพก็ได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยเขาก็มีตัว witch hazel extract เหมือนกันนะครับสามารถช่วยปลอบประโลมผิวลดอาการระคายเคืองได้อิงว่าส่วนผสมในตัวนี้ใกล้เคียงกับตัวสมูทโตมากที่สุดแล้วนะครับแต่ส่วนตัวชอบวิตามินซีรูปแบบที่อยู่ในสมูทโตมากกว่านิดนึงนะครับจริงๆถ้าดูส่วนผสมนะ Julas Herb ตัวนี้เขาเคลมเรื่องจุดด่างดำเยอะนะครับแต่ว่าส่วนผสมเนี่ยเด่นไปในด้านการกระตุ้นคอลลาเจนแล้วก็ช่วยเรื่องริ้วรอยมากกว่าซะอีกแต่คุณสมัครงานเข้ามาในตำแหน่งนี้นะครับก็ต้องขอให้ B ลบละกันความคุ้มค่าสำหรับส่วนผสมนะครับอิงว่าก็ทำได้โอเคเลยนะครับเป็นสิ่งที่อิงคาดหวังอยู่แล้วขอให้ B เนื้อสัมผัสนะครับทางทีมทดสอบมาเป็นยังไงบ้างหลังจากใช้ทันทีเนี่ยเพิ่มความชุ่มชื้นได้ 67.4% เลยนะครับถือว่าเยอะมากและหลังจาก1ชั่วโมงเนี่ยก็ยังเพิ่มได้ถึง 20.5% เลยเป็นตัวเลขที่ทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับสรุปคะแนน Julas Herb ตัวนี้นะครับได้ B ลบ B แล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้น 20.5% ละครับสรุป Key Takeaway ของวิดีโอนี้ก็คือไม่มีใครกล้ามาสมัครงานบริษัทอิงแล้วน่ากลัวเกินนะครับ ล้อเล่นนะครับชีวิตจริงเนี่ยไม่ได้เป็นแบบนี้เลยเป็นหนักกว่าและนี่ก็คือสรุปตารางคะแนนของผู้สมัครทั้ง5คนที่สมัครกันเข้ามาในวันนี้นะครับเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของอิงทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าก็หวังว่าจะสามารถช่วยในการตัดสินใจซื้อของเพื่อนๆทุกคนได้ไม่มากก็น้อยนะครับจริงๆเนี่ยอิงซื้อมาอีก 6-7 ตัวเลยนะครับแต่ว่ารู้สึกว่าวิดีโอมันจะยาวเกินไปถ้าเกิดใครอยากได้พาร์ท 2ก็คอมเมนต์บอกให้อิงรู้ได้ในคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับหรือว่าถ้าใครอยากให้รีวิวครีมซองในหมวดอื่นๆนะครับจะเป็นกันแดดหรือว่าเซรั่มสิวลดริ้วรอยต่างๆก็บอกให้อิงรู้ได้เช่นกันถ้าวิดีโอนี้เป็นประโยชน์สำหรับทุกคนเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็แชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับสำหรับนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยที่ให้อิงได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนทุกคนแล้วไว้เราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย